วัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องมีนาพาฟินชันแน่นะคะวันนี้เราจะมากินทะเลทอดผงเฮ้ทะเลทอดกรอบเฮ้ถูกแล้วนะคะแล้วก็จะมากินทะเลทอดกรอบกันนะคะก็จะมีปลาหมึกนะคะแต่เรากินไปหมดแล้วนะคะก็เลยเหลือแต่ปูกับกุ้งนะคะจากที่ดูเนี่ยนี่กุ้งนะคะกรอบนะคะเนี่ยขนาดตอนเย็นแล้วยังกรอบนั่นนะครับเนี่ยอันนี้น้ำจิ้มของร้านค้าเขานะคะเราจะไม่จิ้มนะคะเราจะมาจิ้มน้ำจิ้มของลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นเต้าน้ำจิ้มเด็ดที่สุดในนครในลูกหลวงแล้วค่ะในเขตดุสิตแล้วค่ะแซ่บมากเลยค่ะกรอบไหมคะทุกคนลองชิมน้ำจิ้มที่ร้านเขาสิคะขอจิ้มแค่นิดเดียวค่ะว่าสู้น้ำจิ้มนี้ไม่ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้กินแล้วกรอบดีใช่ไหมคะ ได้ค่ะ อร่อยไหมคะ ชอบค่ะ ทะเลทอดกรอบ อร่อยค่ะอันนี้ปูใช่ไหมคะมีปู มีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ กุ้งนี้ต้องเคี้ยวให้ละเอียดปูนี้ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าปูชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวติดคอค่ะ ไม่กินปูนะคะขอไม่กินปูนะคะอร่อยมากเลยนะ เขา คะ น่าจะไปกินที่ร้านไหมคะ ถ้าวันไหนได้ไปโรงพยาบาลจุฬาก็จะแวะไปนะคะ ใช่เพราะช่วงนี้โควิดนะคะ ก็เลยสั่งมากินที่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปที่ร้าน ใช่ค่ะเรื่องนี้เขาเยอะนะคะดูเสียงกรอบมากเลยนะคะเนี่ย ใช่ค่ะกรอบมากเลยค่ะ ซื้อตั้งแต่บ่ายนะเย็นแล้วยังกรอบอีกเนาะ ก็สวัสดีค่ะให้โชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บหนึ่งแม่โทรตามมาอยากขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะ